บอกกันอีกครับเปิดเดย์ครับเปิดฝากเปิดมือแรกนะครับหลังพายุเขาก็เลยมาเล่นน้ำอีกครับมาเบิ่งน้ำนะว่าน้ำใสดีบ่แล้วก็มายามเบิ่งไม้ที่เคยเห็นหลุมไว้อ๋ออยากได้ฝากเบิ่งนะครับจะจบคลิปไปต่อคลิปเลยน้ำเลยครับ